สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บาชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนลูกเกดค่ะ สูตรเค้กชิฟฟ่อนมอคค่าสูตรเค้กชิฟฟ่อนง่ายๆ ใครชอบทานเค้กชิฟฟ่อนหรือชอบเค้กลูกเกดต้องลองทำเค้กชิฟฟ่อนลูกเกดสูตรนี้ดู ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกแจ็คจะแช่ลูกเกดกับน้ำร้อนทิ้งไว้ประมาณ10นาที จากนั้นก็จะนำน้ำออกแล้วก็พักลูกเกดไว้จนเสด็จน้ำต่อมาแจ็คก็จะทำนมร้อนโดยผสมผงกาแฟกับนมร้อนแล้วก็คนให้เข้ากันพักไว้ให้เย็นเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะเริ่มจากการทำส่วนผสมของไข่แดงก็จะมีไข่แดงน้ำตาลทรายเกลือน้ำมันและนมกาแฟใครจะใส่กลิ่นกาแฟด้วยก็ได้นะคะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแจ็คก็จะใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้และผงฟูค่ะร่อนแป้งเค้กผงโกโก้และผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนเข้ากันดีเสร็จแล้วแจ็คก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ10-15วินาทีเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแจ็คแบ่งไข่ขาวมาผสม3รอบแต่ละรอบให้เราคนตะร่อมด้วยความเบามือและไม่ควรคนนานเพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายคนตะร่อมก็เอาที่แต่ละท่านถนัดได้เลยค่ะเมื่อคนตะร่อมจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์เลยค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด7x7x2 นิ้วทาเนยที่ก้นพิมพ์แล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศหรือใช้ไม้สะอาดคนเพื่อไล่อากาศก็ได้จากนั้นให้นำลูกเกดที่เราแช่แล้วก็พักไว้จนเสด็จน้ำโรยบนหน้าเค้กให้ทั่วปริมาณตามต้องการเลยค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันได้เลยแจ็คอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวเสร็จแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นเราก็นำออกมาตัดแบ่งตามต้องการได้เลยค่ะเค้กชิฟฟ่อนลูกเกดสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยมากๆได้กลิ่นหอมของกาแฟและช็อกโกแลตเป็นสูตรเค้กที่ทำง่ายมากเนื้อนุ่มหอมอร่อยทำเราไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเพื่อนๆชอบเค้กลูกเกดหรือว่าชอบเค้กชิฟฟ่อนลองทำสูตรนี้ดูนะคะทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ